นิทานเสียงบายคุณป้าเรื่องเต่าน้อยแทนคุณการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณป่าแห่งหนึ่งมีเต่าน้อยตัวหนึ่งอาศัยอยู่มันเป็นเต่าขี้สงสัยและรักการผจญภัยมันชอบว่ายน้ำออกไปสำรวจแม่น้ำและบริเวณรอบๆวันหนึ่งขณะที่มันว่ายน้ำสำรวจแม่น้ำตามปกติมันติดเข้ากับอวนจับปลามันพยายามดิ้นรนเพื่อให้หลุดออกมา แต่ไม่ว่ามันจะดิ้นรนอย่างไร มันก็ไม่สามารถหลุดออกมาได้ เต่าน้อยขวัญเสียและเริ่มร้องขอความช่วยเหลือ ในขณะนั้นมีเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งกำลังเดินเล่นอยู่ริมแม่น้ำ เธอได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากเต่าน้อยจึงรีบเข้าไปช่วย เธอค่อยๆแกะอวนที่พันกันออกจากร่างของเต่าน้อยอย่างระมัดระวังแล้วปล่อยมันกลับลงไปในแม่น้ำเต่าน้อยกล่าวขอบคุณเด็กหญิงและว่ายน้ำออกไปอย่างมีความสุขกับอิสระที่มันได้รับวันเวลาผ่านไปเด็กหญิงเติบโตขึ้นมาเป็นหญิงสาวสวยเธอลืมเรื่องเต่าน้อยไปนานแล้วแต่เต่าน้อยยังระลึกถึงบุญคุณที่เธอได้ช่วยชีวิตมันไว้อยู่เสมอ วันหนึ่งขณะเต่าน้อยว่ายสำรวจไปในแม่น้ำเหมือนอย่างเคยมันพบกับชายหญิงคู่หนึ่งคุยกันอยู่ใต้ต้นไม้ริมน้ำชายและหญิงสองคนนั้นเป็นลุงกับป้าของหญิงสาวที่เคยช่วยชีวิตเต่าน้อยไว้ทั้งคู่วางแผนที่จะนำหญิงสาวไปขายให้กับเศรษฐีใจบาปที่มักจะชอบทารุณคนรับใช้ เต่าน้อยตกใจกับสิ่งที่ได้ยิน มันรีบว่ายน้ำมองหาหญิงสาวคนนั้นเพื่อบอกเธอ ในที่สุดมันก็พบหญิงสาวนั่งอยู่ริมแม่น้ำ เต่าน้อยเล่าสิ่งที่ได้ยินมาให้หญิงสาวฟัง เธอตกใจและทำหน้าเศร้า เธอถูกลุงกับป้าเอามาเลี้ยงตั้งแต่เด็ก พ่อกับแม่ของเธอตายไปเพราะโรคระบาดเมื่อหลายปีก่อน ตอนนี้เธอไม่รู้จะทำอย่างไรเต่าน้อยแนะนำให้เธอซ่อนตัวอยู่ในป่า มันรู้จักถ้ำที่อยู่หลังม่านน้ำตก จะไม่มีใครหาเธอพบอย่างแน่นอน หญิงสาวเชื่อเต่าน้อย เธอไปซ่อนตัวอยู่ในถ้ำหลังม่านน้ำตกตามที่เต่าน้อยบอก เย็นวันนั้นลุงกับป้าของเธอตามหาเธอไปทั่ว พวกเขาตามหาทั้งในหมู่บ้านและในป่า แต่ก็ไม่พบหญิงสาว หลังจากซ่อนตัวมาได้2-3วัน หญิงสาวคิดว่าน่าจะปลอดภัยแล้ว จึงวางแผนว่าจะทำอะไรต่อไป ตอนนี้เธอเหลือตัวคนเดียว ไม่มีที่ไป จึงไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรดี เต่าน้อยได้ยินดังนั้นก็แนะนำให้เธอไปหาปู่นกฮูกเต่าน้อยเล่าว่าปู่นกฮูกเป็นผู้รู้ที่อยู่มานานจะต้องให้คำแนะนำแก่หญิงสาวได้อย่างแน่นอนแล้วทั้งคู่จึงเดินทางไปพบปู่นกฮูกที่ต้นไม้ใหญ่กลางป่าเมื่อพบปู่นกฮูกเต่าน้อยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง ปู่นกฮูกจึงให้คำแนะนำว่าภายในป่าแห่งนี้มักจะมีกองคาราวานพ่อค้าผ่านมาบ่อยๆหญิงสาวสามารถเข้าไปขอร่วมทางโดยการช่วยงานในกองคาราวานเป็นการแลกเปลี่ยนได้เมื่อกองคาราวานไปถึงเมืองเธอสามารถหางานทำและเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้หญิงสาวได้ฟังอย่างนั้นก็รู้สึกมีความหวัง ปู่นกฮูกช่างรอบรู้จริงๆ เธอกล่าวขอบคุณแล้วเตรียมที่จะไปรอกองคาราวานเต่าน้อยไม่ไว้ใจมันจึงติดตามหญิงสาวไปด้วยต่อมาไม่นานก็มีกองคาราวานพ่อค้าผ่านมาตามที่ปู่นกฮูกบอกหญิงสาวจึงขอร่วมทางไปด้วยแลกกับการช่วยงาน พ่อค้ากองคาราวานนี้มีรูปร่างอ้วนตุ้ยนุ้ยแต่ว่าจิตใจดีเขามองออกว่าหญิงสาวกำลังเดือดร้อนจึงได้อนุญาตให้เธอร่วมเดินทางไปด้วยการเดินทางเป็นไปด้วยความราบรื่นหญิงสาวขยันขันแข็งช่วยงานต่างๆโดยไม่บ่นทำให้หญิงสาวเป็นที่ชื่นชอบของคนในกองคาราวานมากเต่าน้อยเองก็ติดตามหญิงสาวมาด้วย
มันต้องการติดตามจนแน่ใจว่าหญิงสาวปลอดภัยและมีชีวิตที่ดีจริงๆ มันจึงจะหมดห่วง คืนหนึ่งในขณะที่กองคาราวานกำลังพักผ่อน ทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นรอบๆที่พักของกองคาราวาน ปรากฏว่าเป็นโจรป่าหลายคนเข้าล้อมกองคาราวานไว้ โจรป่าถืออาวุธครบมือ พวกมันล้อมจับสมาชิกทุกคนมัดไว้รวมกัน หญิงสาวถูกจับมัดไว้กับต้นไม้ เธอกลัวเป็นอย่างมาก เต่าน้อยหลบอยู่ใต้พุ่มไม้ ไม่ไกลจากต้นไม้ที่มัดหญิงสาวไว้ มันเฝ้าสังเกตการณ์รอจังหวะช่วยเธอ โจรป่ารื้อค้นของกระจัดกระจาย สินค้าของพ่อค้าถูกพวกมันยึดไปจนหมด มีโจรคนหนึ่งค้นเจอถังเหล้าหมัก มันส่งเสียงร้องเรียกเพื่อนมาดูด้วยความดีใจ หลังจากนั้นโจรป่าพากันดื่มเหล้าหมัก ฉลองที่ครั้งนี้พวกมันปล้นได้สินค้าจำนวนมาก พวกโจรป่าดื่มเหล้าหมักจนเมาไม้และหลับไป เต่าน้อยได้โอกาสจึงออกมาจากพุ่มไม้ มันช่วยแก้มัดให้หญิงสาว พอหลุดจากเชือกได้ หญิงสาวค่อยๆย่องไปแก้มัดให้สมาชิกคนอื่นๆ พวกเขาแก้มัดเชือกด้วยความระมัดระวัง เพราะกลัวโจรป่าตื่น เมื่อทุกคนเป็นอิสระแล้ว ต่างช่วยกันเก็บอาวุธและรุมจับโจรที่กำลังเมาไม้และหลับไม่ได้สติ พ่อค้ารู้สึกขอบคุณที่หญิงสาวช่วยพวกเขาไว้ จนทั้งหมดถูกจับมัดและเดินทางไปกับคาราวานพ่อค้า เพื่อนำไปส่งให้ทหารในเมือง เมื่อมาถึงเมือง พ่อค้าได้ส่งโจรให้กับทหารเพื่อนำไปตัดสินโทษ เขาถามกับหญิงสาวว่าเธอจะทำอย่างไรต่อไป หญิงสาวเองก็ไม่มีที่ไป เธอบอกกับพ่อค้าว่า เธอจะลองหางานทำและใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนี้ พ่อค้าเห็นว่าเธอเป็นคนดี อีกทั้งยังขยันขันแข็ง จึงรับเธอเข้าทำงานที่ร้านค้าของเขา เต่าน้อยอยู่กับหญิงสาวมาสักระยะ เมื่อมันแน่ใจว่าเธอปรับตัวได้และกำลังมีชีวิตที่ดี มันจึงได้เอ่ยลาเธอและว่ายน้ำในแม่น้ำเพื่อกลับป่า ระหว่างทางกลับป่านั่นเอง เต่าน้อยพบกับลุงและป้าของหญิงสาวอีกครั้ง ดูเหมือนทั้งคู่จะรู้ว่าหญิงสาวอยู่ที่ไหน และกำลังจะไปเอาตัวเธอกลับมา มันรีบว่ายน้ำกลับไปยังเมืองเพื่อแจ้งข่าวให้หญิงสาวรู้ทว่าเต่าน้อยช้าเกินไป เพราะต้องว่ายทวนน้ำขึ้นมาทำให้มันว่ายน้ำได้ช้าลง จึงมาบอกข่าวไม่ทัน เมื่อมาถึงมันพบว่าลุงกับป้ากำลังฉุดกระชากหญิงสาวให้กลับไปกับตนเอง หญิงสาวพยายามดิ้นรนเอาตัวรอด แต่พวกเขามากัน2 คน เธอจึงสู้แรงของพวกเขาไม่ได้ เต่าน้อยพุ่งไปกัดข้อเท้าของป้าใจร้าย เธอร้องด้วยความเจ็บปวดแล้วกระโดดหนี เมื่อป้าปล่อยมือและลุงกำลังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หญิงสาวได้จังหวะจึงหนีออกมา พอได้สติ ลุงกับป้าก็คิดจะพุ่งไปจับหญิงสาวอีกครั้ง แต่คราวนี้ลูกชายของพ่อค้าได้เข้ามาขวางไว้ เขาขู่ลุงกับป้าว่าจะแจ้งทหาร เขารู้ว่าทั้ง2 คนคิดจะนำหญิงสาวไปขาย และนั่นก็เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย เขาแน่ใจว่าทหารต้องจับลุงกับป้าเข้าคุกแน่นอน เมื่อได้ยินดังนั้น ลุงกับป้าก็รู้สึกกลัว อีกทั้งลูกชายของพ่อค้ามีรูปร่างที่สูงใหญ่ทำให้ทั้งคู่ไม่กล้ามีเรื่องด้วย เมื่อทำอะไรไม่ได้ ทั้งคู่จึงจำใจต้องจากไป หญิงสาวกล่าวขอบคุณลูกชายของพ่อค้าที่ช่วยเธอเอาไว้ จากนั้นจึงกล่าวขอบคุณเจ้าเต่าน้อยที่ช่วยเธอไว้หลายต่อหลายครั้ง เต่าน้อยยิ้มแล้วบอกว่า มันไม่เคยลืมบุญคุณที่หญิงสาวช่วยชีวิตมันเลย เรื่องแค่นี้มันสมควรทำแล้ว หลังจากนั้น หญิงสาวก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในเมืองแห่งนั้น เธอได้แต่งงานกับลูกชายของพ่อค้า และช่วยกันทำมาค้าขาย เต่าน้อยเองก็แวะเวียนมาเยี่ยมหญิงสาวอยู่บ่อยๆ ทั้งคู่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน มิตรภาพของทั้งคู่จะอยู่ตลอดไป